ว้าวหนึ่งปูพี่น้องโอ้อยู่ทะเลอยู่ทะเลว้าวมาพี่น้องกินข้าวมานี่อาหารทะเลโอ้สมตำพี่ตำใหม่ขนมจีนเสียวันเป็นคนเลี้ยงยอดเลยมากินข้าวแซ่บน้ำกันโอ้